สวัสดีครับวันนี้เราก็มาพบกับปากกาตัว C หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ C Camp นะครับอันนี้จะเป็นของยี่ห้ออาซากินะครับตัวนี้เริ่มต้นตั้งแต่2นิ้วนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้ตัวเล็กสุดนะครับแล้วก็จะมีเป็น3นิ้ว4นิ้ว5นิ้ว6นิ้ว8นิ้ว10นิ้วแล้วก็ใหญ่สุดก็คือ12นิ้วนะครับก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับอันนี้คือไซส์ใหญ่สุด